ผมอยู่กับ Tesla Model S เนี่ยมาเกือบจะ7 ปีแล้วนะครับวันนี้นะครับผมก็เลยพาลุงชีต้านะครับมาพบกับหลานชายคันใหม่ที่เพิ่งออกมาจาก Giga Factory ที่เซี่ยงไฮ้นะครับนั่นก็คือ Tesla Model 3 Project Thailand ไม่ใช่ Project Highland นะครับ Tesla Model 3เนี่ยก็ถือว่าเป็นรถยนต์ไฟฟ้าของ Tesla ที่มีราคาเริ่มต้นจับต้องได้ง่ายที่สุดนะครับการปรับโฉมครั้งใหญ่ที่สุดของ Model 3 จะเป็นอย่างไรบ้างคลิปนี้ผมพาไปชมกันนะครับเปิดตัวไปแล้วนะครับสำหรับราคาของ Tesla Model 3 Highland นะครับหรือว่ารุ่น Refresh นั่นเองนะครับที่ประเทศไทยซึ่งเริ่มต้นด้วยราคาที่เร้าใจมากเลยนะครับถูกกว่าตอนที่ Tesla Model 3 ไปเปิดตัวที่เมืองไทยอย่างเป็นทางการซะอีกนะครับโดยที่ Tesla Model 3 รุ่นขับหลังนะครับราคาเริ่มต้นที่ 1,599,000 บาทนะฮะถ้าเทียบราคาในจีนนะครับประมาณ 1,300,000 บาทนะฮะซึ่งถือว่ามีส่วนต่างราคาเนี่ยน้อยมากๆเลยนะครับและสำหรับ Model 3 Plus นะครับหรือว่า Model 3 Highland รุ่น Long Range Dual Motor เนี่ยที่ไทยจะมีราคาอยู่ที่ 1,899,000 บาทนะครับในจีนอยู่ประมาณ 1,479,000 บาทโดยประมาณนะครับฉะนั้นส่วนต่างของ Model 3 รุ่นขับหลังและรุ่น Long Range นะอยู่ประมาณ 300,000 ถึง 400,000 บาทนะครับและในอนาคตเราต้องมาดูกันว่า Tesla Model 3 รุ่น Performance เนี่ยจะมีราคาเท่าไหร่ที่ประเทศไทยนะครับถ้าเทียบกันกับรุ่นก่อนนะครับมิติตัวถังเนี่ยจะมีความยาวมากกว่ารุ่นก่อนอยู่เล็กน้อยนะฮะรุ่นก่อนเนี่ยจะยาวอยู่ที่ 4,694 มิลลิเมตรนะฮะรุ่นใหม่จะอยู่ที่ 4,720 มิลลิเมตรนะครับส่วนความกว้างนะครับก็จะแคบกว่ารุ่นก่อนเล็กน้อยนะฮะเพียงแค่ 2 มิลลิเมตรเท่านั้นจาก 1,850 มิลลิเมตรเหลือ 1,848 มิลลิเมตรนะครับส่วนความสูงนะครับจะเตี้ยกว่ารุ่นก่อนเพียงเล็กน้อยเท่านั้นนะครับอยู่ที่ 1,442 มิลลิเมตรเมื่อเทียบกับรุ่นก่อน 1,443 มิลลิเมตรนะครับส่วนฐานล้อนั้นเท่ากันกับรุ่นเดิมนะครับ 2,875 มิลลิเมตรระยะห่างจากพื้นนะครับรุ่นก่อนจะอยู่ที่ 140 มิลลิเมตรรุ่นใหม่นี้จะอยู่ที่ประมาณ 138 มิลลิเมตรนะครับส่วน Wheel Track ทั้งล้อหน้าล้อหลังเนี่ยจะมีความกว้างมากขึ้นเทียบกับรุ่นก่อน 4 มิลลิเมตรนะครับ 1,584 มิลลิเมตรเมื่อเทียบกับรุ่นก่อน 1,580 มิลลิเมตรนะครับส่วนล้อนะครับจะเลือกได้ทั้งล้อ 18 นิ้วและล้อ 19 นิ้วนะฮะล้อ 18 นิ้วมาพร้อมกับยาง 235/45 R18 นะครับถ้าขยับไปล้อ 19 นิ้วนะครับก็จะใช้ยาง 235/40 R19 นะฮะส่วนระยะนะครับในรุ่นขับหลังเนี่ยจะอยู่ที่ 606 กิโลเมตรตามมาตรฐาน CLTC นะครับเพิ่มจากรุ่นเก่าอยู่พอสมควรเลยนะครับรุ่นเก่าเนี่ยจะอยู่ที่ 556 นะฮะแต่ถ้าปรับไปเป็นล้อ 19 นิ้วแล้วเนี่ยระยะจะลดลงมาเหลือ 567 กิโลเมตรเมื่อเทียบกับรุ่นเก่านะครับปรับเป็นล้อ 19 นิ้วเนี่ยจะวิ่งได้ที่ 520 กิโลเมตรนะครับส่วนรุ่น Long Range นะครับ Dual Motor ถ้าล้อ 18 นิ้วเนี่ยจะวิ่งได้ 713 กิโลเมตรตามมาตรฐาน CLTC นะครับถ้าเกิดปรับเป็นล้อ 19 นิ้วจะวิ่งได้ 682 กิโลเมตรนะครับแบตเตอรี่ที่ใช้นะครับเมื่อเทียบกับรุ่นเดิมเนี่ยจะเหมือนกันนะครับในรุ่นขับหลังเนี่ยจะใช้แบตเตอรี่ลิเธียมไอออนฟอสเฟตขนาด 60 กิโลวัตต์อาวนะฮะส่วนรุ่น Long Range Dual Motor จะใช้แบตเตอรี่ NCA นะครับ 78.4 กิโลวัตต์อาวน้ำหนักตัวรถนะครับถ้าเทียบรุ่นขับหลังรุ่นก่อนกับรุ่นขับหลังรุ่น Refresh เนี่ยน้ำหนักตัวรถจะเบาลง1กิโลกรัมนะครับโดยที่น้ำหนักตัวรถเนี่ยจะอยู่ที่ 1,760 กิโลกรัมนะฮะเทียบกับ 1,761 กิโลกรัมและสามารถจุน้ำหนักได้เพิ่มขึ้นกว่าตัวก่อนนะครับตัวก่อนเนี่ยจะจุได้ 409 กิโลกรัมในขณะที่รุ่นใหม่เนี่ยจะจุได้ 432 กิโลกรัมและถ้าเกิดเป็นรุ่น Long Range นะครับจะจุได้มากถึง 472 กิโลกรัมเลยนะฮะสำหรับกำลังการชาร์จนะครับ DC Supercharger ของรุ่นขับหลังเนี่ยอยู่เท่ากันที่ 170 กิโลวัตต์แต่ถ้าเป็นรุ่น Long Range Dual Motor จะอยู่ที่ 250 กิโลวัตต์นะครับทุกรุ่นสามารถรองรับการชาร์จ AC นะครับ1เฟสที่ 7 กิโลวัตต์หรือ3เฟสที่ 11 กิโลวัตต์นะฮะพื้นที่จุสัมภาระตอนท้ายนะครับอยู่ที่ 682 ลิตรถ้าเทียบกันกับรุ่นก่อนที่ 649 ลิตรส่วนค่าสัมประสิทธิ์แรงต้านอากาศนะครับจะอยู่ที่ 0.219 เมื่อเทียบกันกับรุ่นก่อนเนี่ยอยู่ที่ 0.230 นะฮะซึ่งถือว่าทำออกมาได้ดีมากเลยนะครับในส่วนของมอเตอร์นะครับกำลังจะเท่ากันกับรุ่นก่อนในรุ่นขับหลังเนี่ย194 กิโลวัตต์หรือ 264 แรงม้านะครับส่งแรงบิดมากสุดที่ 340 นิวตันเมตรส่วนในรุ่น Long Range Dual Motor นะครับจะอยู่ที่ 331 กิโลวัตต์หรือ 450 แรงม้าส่งแรงบิดได้ที่ 559 นิวตันเมตรนะครับอัตราเร่งจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยทั้งรุ่นเก่าและรุ่น Refresh เนี่ยในรุ่นขับหลังเนี่ยจะอยู่ที่ 6.1 วินาทีนะครับรุ่น Dual Motor Long Range เนี่ยจะอยู่ที่ 4.4 วินาทีนะครับและความเร็วสูงสุดเนี่ยในรุ่น Refresh ทั้งหมดเนี่ยจะถูกลิมิตอยู่ที่ 200 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับในขณะที่รุ่นเก่ารุ่นขับหลังเนี่ยจะวิ่งได้ความเร็วสูงสุดที่ 225 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับช่วงล่างด้านหน้าจะเป็น Double Wishbone และด้านหลังจะเป็น Multi-link อิสระนะฮะของรุ่นใหม่เนี่ยจะจูนมาได้ขับได้นุ่มนวลมากขึ้นนะครับและข้อที่น่าสังเกตอีกอย่างหนึ่งก็คือรุ่นใหม่เนี่ยจะไม่ได้มี Ultrasonic Sensor มาให้แล้วนะครับแล้วก็ไม่ได้มีเรดาร์มาให้ด้วยนะฮะ
การช่วยเหลือการขับขี่ต่างๆเนี่ยจะใช้กล้องฮาร์ดแวร์ 4.0 เป็นหลักนะครับส่วนจอนะครับรุ่นเก่านะครับจะอยู่ที่ 15 นิ้วรุ่นใหม่จะอยู่ที่ 15.4 นิ้วนะครับในรุ่นใหม่เนี่ยจะมีจอหลังขนาด 8 นิ้วมาให้ด้วยนะครับในขณะที่รุ่นเก่าเนี่ยไม่มีก็สามารถที่จะใช้ในการควบคุมต่างๆได้นะครับแล้วก็ยังเพิ่ม Ambient Light ซึ่งสามารถปรับสีได้ถึง 256 สีนะครับการเก็บเสียงของ Model 3 Highland เนี่ยทำมาได้ดีมากขึ้นนะฮะโดยที่เขาใช้กระจก 2 ชั้นเนี่ยทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะครับและมีการเพิ่มการกรอง PM 2.5 มาให้นะจะไม่ใช่ HEPA filter นะฮะแต่ก็มีการกรอง PM 2.5 มาให้ส่วนลำโพงนะครับถ้าเป็นรุ่นขับหลังนะฮะจะมีอยู่ 9 ตัวนะครับแต่ถ้าเป็นรุ่น Dual Motor Long Range เนี่ยจะมีอยู่ทั้งหมด 17 ตัวนะครับถ้าเทียบกับรุ่นก่อนที่เป็นรุ่นขับหลังเนี่ยจะมีเพียง 8 ตัวเท่านั้นนะฮะและสำหรับเบาะระบายอากาศนะฮะตอนนี้จะมีมาให้ในเบาะหน้าแล้วด้วยนะครับในขณะที่รุ่นก่อนเนี่ยจะไม่มีเบาะระบายอากาศมาให้นะฮะแต่สำหรับฮีเตอร์นะครับมีมาให้ทั้งเบาะคู่หน้าและเบาะคู่หลังนะครับและทุกรุ่นก็ยังใช้ AMD Ryzen นะครับเป็นชุดประมวลผลอยู่หน่วยความจำนะครับ16 GBพื้นที่เก็บข้อมูลเนี่ยจะอยู่ที่256 GB นะฮะอีกจุดหนึ่งที่ทุกคนอาจจะสังเกตเห็นนะครับในโมเดล 3 ทุกรุ่นเนี่ยความเร็ว 30-52 กิโลเมตรต่อชั่วโมงถ้าหากชนคนเดินเท้านะครับตัวฮูดนะครับจะถูกดันขึ้นเล็กน้อยนะฮะจะลดความร้ายแรงของอาการบาดเจ็บจากการชนได้นะครับในโมเดล 3 รุ่นใหม่คันนี้นะครับก็จะมีการเสริมโครงสร้างที่ฐานของประตูขึ้นมานะครับเพื่อจะเสริมความแข็งแกร่งของคานประตูและก็โครงประตูนะครับเมื่อเกิดการชนด้านข้างซึ่งในรุ่นเก่าจะไม่มีนะครับแต่ตัวนี้เนี่ยทำตามมาตรฐานของข้อกำหนดความปลอดภัยจากทางยุโรปนะครับสำหรับดีไซน์นะฮะเด่นๆเลยก็คือไฟหน้าที่เปลี่ยนไปไฟท้ายที่เปลี่ยนไปเพื่อนของผมเป็นเจ้าของ Tesla Model Y นะฮะแล้วก็เป็นลูกค้ากลุ่มแรกๆเลยที่จอง Tesla Model 3 Highland นะฮะเลยได้มีโอกาสมาทดลองขับในครั้งนี้นะฮะซึ่งจะเป็นการทดลองขับร่วมกันกับสื่อด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าการขับขี่จะเป็นยังไงบ้างนะครับการเลือกเกียร์นะครับปัดไปด้านบนจะเป็น D แล้วก็ปัดลงด้านล่างจะเป็น R นะครับ We are in Tesla Model 3 Highland. The most important refresh for Model 3 in 5 years, right? Yeah, And for the global Tesla is like 7 years. yes. The first generation is 2017. I see. We are on standard mode. There's only standard mode and chill mode, right? For the long range, For the long range. and For performance, there would be will be the sport. there will be a mode. more sporty one. We'll try 0 to 100. We started off at 0, 3, 2, 1. Oh, yeah, but it's quite comfort, huh? Yeah, Okay. it's It's quite comfort. It doesn't feel like my Model S at all. yeah. It's more refined for the comfort. Okay, if you hit the curve with the high speed, it's Still feels sporty, oh, and the noise, the noise is much, really much much better. better. especially for the wind noise and the vibration noise. Come from the tire Yeah, yeah. and the suspension. But we don't have a drift mode. We just No. we just There's get only the track mode. You will have the feel that. Mm. You didn't hear the tire screaming, so it's not the limit. Yeah, it's wow. A lot of confidence. Yeah, you can go into the curve with confidence for sure. But the thing, surprisingly, is quite comfort. It's there's no harshness There's- compared to turn signal is yeah. You need to adapt it for a while. So for the turn signal, it's on the steering wheel now, Yeah. like the Model S Yeah, and X, the new one. There's a great upgrade for this touch button. It's not a Haptic. button. It's not a physical button. It's Yeah. a touch button, but the feedback, you can feel it again. There's their motor back inside of the button. It's like vibration mode. Yeah. Feels like real button. Yeah. Kind of like a touchpad for the MacBook. All right. That's my colleague. It's okay. 1, 2, 3. You feel something? Yeah. You don't get used to it, huh? No. And now we set the speed limit at 120. Though this one is a test track. It's in private property. Even though my Model Y is like 5 seconds. How do you feel, man? Great. I thought. Oh, I love it. Okay, to be honest, I test the Model 3 before the rear-wheel drive and performance like
way long ago, right? And it's sporty even for the rear wheel drive. Yeah, it's You feel more sporty, sporty. but less comfort than this. Yeah. เดี๋ยวเราจะมาลองดู0ถึง100นะ เมื่อกี้ผมคุยกับคุณแซมเป็นภาษาอังกฤษนะฮะ เดี๋ยวผมจะใส่ subtitle แล้วกันนะ 3 2 1 I feel chill comfort มากนะฮะ ไม่ได้มีความรู้สึกกดหลัง เราตั้งความเร็วจำกัดไว้ที่ 120 นะครับ แต่โมเดล 3 Highland Refresh คันนี้เนี่ย เพิ่มความสะดวกสบายในการขับขี่มากเลยนะฮะ เพราะว่าผมตั้งในโหมดมาตรฐานนะ มันมีมาตรฐานกับชิลนะ ชิลนี่อัตราเร่งจะต่ำมากเลย เดี๋ยวผมจะลองให้ดูนะครับ แล้วไม่ได้มีโหมดสปอร์ตหรือว่า track mode เพราะว่าตัวนี้เป็น dual motor long range นะครับ ฉะนั้น dual motor long range เนี่ย ใกล้เคียงกันกับ Model S ผมก็คือ0ถึง100เนี่ย 4.4 วินะครับ ซึ่งเจ้าตัวนี้เนี่ยถ้าเกิดเทียบกันแล้ว มันก็สมรรถนะในแง่ของอัตราเร่งเนี่ยเทียบเท่ากับ Model S ของผมเลยนะครับ0ถึง100ภายใน4.4 วิเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเป็นชิลนะฮะ ถ้าเกิดผมเปลี่ยนเป็นชิลแล้วเนี่ย it will be slow like turtle I think 3 2 1 Definitely not a turtle. still Oh. okay still okay Feels like 6 seconds, not 100. yeah but it's 6 or 7. okay now 100 very comfort Yeah. so ผมคิดว่า Model 3 Refresh คันนี้เนี่ย ปรับมาลดความสปอร์ตลงเล็กน้อยนะ แต่เดิมเนี่ย ยกเว้นว่าเขามี Model 3 Refresh Performance นะ อันนั้นก็น่าจะเพิ่มความเป็นสปอร์ตเต็มที่ แต่ว่า Long Range Dual Motor เนี่ย ความสปอร์ตของเขาเนี่ย ลดลงนิดนึงนะครับ เวลาคุณเหยียบคันเร่งแล้วเนี่ย คุณจะไม่รู้สึกว่ามันหลังกระแทกเบาะอะไรเงี้ย คุณจะไม่รู้สึกอย่างนั้นนะครับ คุณจะรู้สึกถึงความนุ่มนวลในการขับขี่ And there's one more thing that you feel more comfortable than the older version is the seat. Yeah. The seat have already upgraded like more soft material. Yeah. It's not more- hard at all. A little bit wider Yeah. than the older one. No, I have a big butt. Okay. So Okay. when I drive in my Model Y, I always feel like my butt is on the side of my seat. Right now, I feel very comfortable. Comfortable, yeah. And Compared to then your Model Y, which one is more comfort? this one. This one, right? This I think one. it's more because Y is you feel a little bit hardness on Yeah. on the system. Especially the bumper we all rarely drive through. That one, it feels like I was sitting on the wheel. The wheels hit the bump and my butt hit the bump. Mine is okay. I feel it's acceptable for me. But when I have a passenger, especially for my my girlfriend, Ah, my parents or my friends, I will hit the bumper slowly. okay. So when you like a sudden move, it still give you quite a responsive though Yeah, the handling. Yeah, you still feel the sportier feel the sportiness. sportiness. It just be a bit less than the previous generation, like you said. like I said, it's But the great comfort- trade-off. But the comfort level, it's way better. Way better. Yeah. Comfort level is like way better โอเค เดี๋ยวผมจะพาทุกคนมาดูนะ ไม่รู้ว่าจะเห็นไหมครับ แต่ว่า Model 3 Refresh คันนี้เนี่ยเขาจะมาพร้อมกับ Ambient Light ถ้าเกิดทุกคนเห็นนะ Ambient Light ตอนนี้ตามแถบของแนวประตูไปถึงแนวของกระจังหน้านะครับ ด้านบน ไล่ไปจนถึงแนวของขอบประตูด้านหลังนะครับ ตรงนี้เนี่ยจะเป็นสิ่งหนึ่งที่ Tesla ไม่เคยมีมาก่อน ถึงแม้ใน Model S หรือ X S and X doesn't have this too Yeah. so the Model 3 Refresh คันนี้เนี่ยเขาเป็นรุ่นแรกของ Tesla ที่มาพร้อมกับ Ambient Light ซึ่งมีความน่าจะเป็นว่าต่อไปเนี่ยModel Y ถ้าสมมติ Model Y มีรุ่นใหม่ที่ Refresh ก็น่าจะมีเป็น Ambient Light เหมือนกันนะตอนนี้ณปัจจุบัน Model Y เป็น Tesla รุ่นเดียวที่ยังมีก้านไฟเลี้ยวและก้านเกียร์นะ ทุกรุ่นของ Tesla ตอนนี้ไม่มีแล้วนะครับ เขาจะเป็นการเปิดปิดไฟเลี้ยวเนี่ยจะอยู่ที่เนี่ยนะเหมือนกันนะครับคุณกดเปิดจากทางนี้นะบนพวงมาลัยเลยนะครับ กดแตรยังเป็นแบบธรรมดาอยู่ ถ้าเกิดเป็น Model S X เขาจะอยู่ตรงนี้นะครับ แต่ตรงนี้แต่ยังเป็นแบบธรรมดาอยู่นะ ซึ่งยังโอเค ไฟอัตโนมัติเนี่ยสามารถปรับได้หมดเลยนะฮะส่องเท้าด้วย แล้วก็เปิดปิดไฟขับเน้นนี่มีหมดเลยนะเลือกสีของไฟได้ ฉะนั้น Ambient Light เลือกสีได้ แล้วก็ส่องเท้าได้ด้วยนะครับ โอเค now we'll try this side first doesn't bounce a lot นะ even though this one is not like fully grab it
we'll try the speed bump, the single speed bump. Much softer. Yeah, softer. Yes, feel like nothing. Yeah, now it's like softer. It feels like you just have like a slight squeeze on your butt. Squeeze but it's not marshmallow or something. Yeah, it's not like a well no, but even just now it doesn't feel like It's you not feel harsh. you feel the roundness of it. Yeah. Right? The older version, you feel like heat Exactly. right in front of. Exactly. This is just like you just like pop it on. Yeah. You don't feel like it hit your butt at all actually. There's comfortness, or you feel bad. There's a sweet spot, and this is more like comfortness. You will not feel like, oh, this is bad, or this is harsh, oh, this is a big bump. So when we stopped, it was under 40, and then when we reached like 100 kilometer on this long road, right? Yeah. So we'll see how the noise is. It like turn signal here, not ผมต้องบอกว่าคิวยาวมากนะโมเดล3เนี่ยสื่อของจีนมารอแบบรอเนี่ยข้างหน้าก็รอกันอีกสื่อหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราไปรอรอบเดียวนะโอเคunder 40 when we were stopping now I'll go with the we were in standard right Okay. okay Like 60, 62, 61 to 62. Yeah, at 110 this is correct. 110 กิโลเมตรต่อชั่วโมงโดยประมาณนะฮะอยู่ที่ 61 ถึง 62 เดซิเบลนะผมว่าใช้ได้เลยนะ so the noise is quite okay and if you turn on the AC it would not be much different I think. Yeah, About the exactly. same. The warning sounded sounds in more. like 72. โอเคอ่ะเดี๋ยวเราเสร็จกับคันสีแดงภายในสีขาวนะครับเดี๋ยวผมจะพยายามขอเขาถ่ายสีดำนะนั่งภายในพื้นที่อะไรเป็นยังไงนะครับทีนี้เรามาดูภายในกันนะครับว่าแตกต่างจากตัวเก่ายังไงนะอย่างแรกเลยนะต้องบอกไม่มีก้านไฟเลี้ยวและก้านชิฟต์เกียร์แล้วนะฮะทุกอย่างเนี่ยจะเป็นการควบคุมผ่านหน้าจอหรือจากปุ่มควบคุมพวงมาลัยนะฮะไฟเลี้ยวเนี่ยกดจากตรงนี้ได้เลยนะฮะscroll wheel เหมือนเดิมกับรุ่นเก่านะครับการควบคุมไฟกับที่ปัดน้ำฝนเนี่ยจะอยู่บนแป้นของพวงมาลัยเลยนะครับแต่แตรเนี่ยจะอยู่ตรงกลางละปกตินะครับซึ่งตรงนี้จะเหมือนกันกับ Model S กับ X ตัวใหม่ยกเว้นตัวแตรนะเพราะว่าตัวแตรเนี่ยของ S กับ X จะอยู่บนปุ่มบนพวงมาลัยเหมือนกันนะฮะแล้วก็ S กับ X จะสามารถเลือกซื้อพวงมาลัยที่เป็นแบบยกได้นะครับซึ่งตรงนั้นจะแตกต่างกันไปตรงประตูนี่เหมือนกันนะใกล้เคียงกันหมดการเปิดประตูแบบฉุกเฉินอยู่นี้หรือกดปุ่มเมาส์นะข้อแตกต่างอีกอย่างหนึ่งก็คือแถบไฟ Ambient Light เพิ่มขึ้นมาแล้วนะครับที่บังแดดนะครับมีแผ่นปิดแบบแม่เหล็กแถบไฟ2แถบนะฮะตรงนี้จะเป็นจุดยึดแบบแม่เหล็กเหมือนกันนะฮะออกมาบังด้านข้างเนี่ยเหลือแก๊ปประมาณ1ฝ่ามือแต่คุณสามารถดึงได้นะฮะตัวนี้จะเป็นเทเลสโคปิกสามารถดึงออกมาได้นะฮะซึ่งผมคิดว่าทำมาได้ดีเลยละเอียดนะฮะด้านบนเป็นปุ่มแบบสัมผัสไฟแบบสัมผัสไฟฉุกเฉินแบบสัมผัสเหมือนกันนะครับกล้องด้านหน้าซึ่งจะส่องเป็นกล้องเซลฟี่ด้านในนะครับกระจกตัดแสงสะท้อนนะครับแต่จะไม่มีรางสลับแบบปรับตำแหน่งแบบไวๆนะตัวนี้จะเป็นแบบการปรับตำแหน่งแบบแมนนวลทั่วไปนะครับจอเนี่ยใกล้เคียงกับของเดิมเลยนะไม่แตกต่างกันการปรับพวงมาลัยเนี่ย4ทิศทางเหมือนเดิมที่นั่งจะเป็นการปรับผ่านตัวเบาะด้านข้างตัวเบาะนะฮะท่านชาร์จฉีไวเลส2จุดกล่องเก็บของถือว่าใหญ่เลยนะมีฝาปิด2ด้านนะครับเปิดปิดได้2ด้านด้านในจะมีช่องเสียบไฟ12โวลต์นะครับแล้วตรงนี้นะฮะก็จะเป็นที่เก็บของคุณสามารถเก็บของได้เหมือนกันนะครับด้านในจะมีช่อง USB-C ให้เสียบ1พอร์ตนะครับและด้านบนนะครับถ้าเกิดคุณไม่สามารถสัมผัสที่จอได้เนี่ยคุณสามารถควบคุมการขับขี่ชิฟต์เกียร์ได้ผ่านปุ่มคอนโทรลด้านบนนะฮะโดยการเหยียบเบรกแล้วก็แตะไปที่พื้นที่ด้านข้างระหว่างไฟฉุกเฉินแล้วก็ไฟทางด้านซ้ายด้านขวานะฮะก็จะขึ้นมาเป็น P R N และ D คุณสามารถแตะเพื่อควบคุมการขับขี่ถ้าเกิดคุณไม่สามารถที่จะควบคุมผ่านหน้าจอได้นะครับ
ซึ่งตรงนี้ก็ถือว่าดีมากๆเลยนะกรอบบล็อกนะครับกดเปิดจากหน้าจอเหมือนเดิมนะครับ ใน Glove-Box จะมีช่องเสียบ USB-A สำหรับ thumb drive ในการบันทึกการขับขี่นะครับ ฉะนั้นตรงนี้เนี่ยพื้นที่ภายในต้องบอกว่าพื้นที่ความยาวของเขาเนี่ยยาวขึ้นเล็กน้อยนะฮะนั่งภายในเนี่ยความรู้สึกในเรื่องของพื้นที่ไม่แตกต่างกันกับรุ่นก่อน แต่ว่าเบาะเนี่ยนิ่มมากเบาะนั่งสบายมากนะถ้าเทียบกันแล้วตอนนี้เบาะของโมเดล3 Refresh นะครับด้านหน้า2ตัวจะเป็นเบาะที่สามารถเวนทิเลตได้แล้วก็เป็นฮีเตอร์ได้นั่นเองนะอันนี้ก็คร่าวๆนะครับ Headroom Legroom เนี่ยไม่แตกต่างกันกับรุ่นก่อนเยอะนะฮะฉะนั้นใครที่ไปลองนั่งที่ศูนย์ที่เมืองไทยเนี่ยก็คือลักษณะใกล้เคียงกันเลยเพียงแต่ว่าให้บวกเพิ่มไปว่าความนุ่มของเบาะตัวใหม่ดีกว่านะครับเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังครับว่าพื้นที่เป็นไงบ้างไปดูกันเลยครับโอเคครับตอนนี้เราก็อยู่ด้านหลังของโมเดล3นะตอนนี้ผมรู้สึกว่าลมเป่าหน้าผมมากเลยเพราะว่าตอนนี้คุณสามารถปรับแอร์จากจอด้านหลังได้นะฮะจอด้านหลังเนี่ยจะสามารถปรับได้ทั้งพัดลมนะครับปรับตำแหน่งที่นั่งนะฮะหรือว่าสามารถปรับพวกแบบฮีเตอร์หรือว่าอะไรนี้ของเบาะด้านหลังก็ได้นะครับควบคุมเพลงหรือมัลติมีเดียนะครับตรงนี้จะสามารถทำได้หมดดังนั้นจอด้านหลังจะมีความใกล้เคียงกับ Model S กับ X ตัวใหม่มากขึ้นนะฮะพื้นที่การนั่งเหมือนกันกับ Model 3 ตัวก่อนนะฮะแต่เพิ่มเติมขึ้นมาคือเบาะมันนั่งสบายนะตัวใหม่เบาะนั่งสบายมากนะครับ Headroom เนี่ยผมสูง172นะเบาะปรับไม่ได้ Headroom ผมเหลือประมาณกำปั้นนิดๆนะ Legroom ขึ้นอยู่การปรับผมปรับด้านหน้าแบบนั่งสบายมากๆนะถ้านั่งขัดผมต้องเลื่อนไปอีกนะผมยังเหลือเนี่ยฮะประมาณฝ่ามือนึงข้างหลังเนี่ยมีที่เก็บของนะครับที่เปิดประตูอะไรเหมือนเดิมแถบไฟ Ambient Light เนี่ยจะไล่มาจากด้านหน้ามาเป็นขอบตามแนวประตูนะฮะใครบ่นว่าแบบเฮ้ยมันเตี้ยไปมันสูงไปคุณสามารถปรับระดับความสูงได้นะฮะแต่ว่าตรงนี้จะไม่มีม่านนะฮะคุณต้องซื้อเป็นตัวม่านมาติดเหมือนกันกับรุ่นก่อนไฟนะครับเป็นไฟที่คานตรงกลางแล้วก็มีตะขอมาให้นะฮะแล้วตัวนี้นะครับก็ยังมีที่พักแขนแล้วก็คัพโฮลเดอร์2จุดนะฮะแล้วการชาร์จเนี่ยด้านล่างช่องแอร์จะมี USB 2 ช่องนะครับให้คุณสามารถชาร์จได้นะครับคราวนี้เดี๋ยวผมจะลองพับเบาะแล้วลองนอนดูว่ามันนอนได้ไหมนะพับจากตรงนี้เลยนะครับความลึกเนี่ยถือว่าลึกใช้ได้นะเนี่ยหัวผมยังไม่เลยตรงนี้เลยอ่ะนะครับหัวผมยังไม่เลยตรงนี้เท้าผมยังไม่แตะกระบงท้ายฉะนั้นแคมป์โหมดในรุ่นนี้ทำได้นะใครสูงไม่เกิน180-90คุณสามารถนอนได้พื้นที่กระโปรงหลังเนี่ยผมสามารถใส่ถุงกอล์ฟที่3ใบถุงกอล์ฟผู้ชายผู้หญิงแล้วก็ถุงกอล์ฟเด็ก3ใบเลยนะครับคร่าวๆนะครับสำหรับพื้นที่ด้านหลังแคมป์โหมดไม่มีปัญหาแน่นอนนะพับเบาะแยกได้2จุดนะครับโอเคครับให้สรุปนะครับสิ่งที่ผมชอบสำหรับ Model 3 Highland เนี่ยอย่างแรกเลยก็คือการขับขี่ที่สะดวกสบายมากขึ้นในแง่ของความสบายในการนั่งนะฮะเพราะว่าเบาะของเขาเนี่ยกว้างขึ้นเล็กน้อยนะแล้วก็วัสดุที่ใช้เนี่ยนุ่มมากเลยคือไม่ได้นุ่มจนย้วยนะฮะคือนั่งอ่ะยังพอมีความกระชับแต่มันนั่งสบายนะครับอย่างที่2คือการเก็บเสียงนะฮะการเก็บเสียงของรุ่นนี้เขาใช้กระจก Dual Panel ทั้งด้านหน้าด้านหลังเนี่ยทำให้การเก็บเสียงค่อนข้างดีนะครับอย่างที่3คือช่วงล่างนะฮะนอกเหนือจากการที่เรานั่งสบายแล้วเนี่ยช่วงล่างเขาก็ปรับจูนมาได้ดีนะฮะเวลาเราวิ่งผ่านลูกระนาดอะไรเนี่ยเราจะรู้สึกถึงความโค้งมนอ่ะมันจะไม่แหลมไม่ชาร์ปนะครับฉะนั้นรถคันนี้ไม่ได้เน้นซิ่งเท่าไหร่นะส่วนตัวผมคิดว่าเป็นการใช้งานทั่วไปยกเว้นว่าจะมี Model 3 Performance ในอนาคตรุ่นนั้นเนี่ยน่าจะซิ่งแน่นอนนะครับการตอบสนองของพวงมาลัยเนี่ยถือว่าดีมากนะฮะยังคมเหมือนเดิมส่วนอัตราเร่งเนื่องด้วยเขาเน้นเป็นรถที่ขับสบายคราวนี้มันก็จะไม่ได้เร่งปูดปาดเท่าไหร่นะฮะใครที่เคยชินกับไม่ว่าจะเป็น Rear Wheel Drive ตัวก่อนเนี่ยหรือ Long Range ตัวก่อนเนี่ยคุณจะรู้เลยว่าเวลากดแล้วเนี่ยมันพุ่งเลยนะหัวกระแทกออกนะฮะแต่ว่าตัวนี้เนี่ยเขาจูนให้อัตราการใช้พลังงานของมอเตอร์เนี่ยมันค่อนข้างที่จะสมูทมากเลยนะฮะ Tesla แต่เดิมเนี่ยเรารู้ดีว่าเขาเป็นรถที่กดปุ๊บมาปั๊บนะไม่ว่าจะเป็น Rear Wheel Drive ขับหลังมอเตอร์เดียวเนี่ยก็ยังมานะครับแต่ว่าตัวใหม่เนี่ยนุ่มนวลมากขึ้นนะเวลาคุณเหยียบสุดแล้วเนี่ยเท่าที่ผมลองกับเพื่อนผมเนี่ยก็คือเขาเป็นคนขับรถไม่ค่อยเร็วเท่าไหร่นะฮะฉะนั้นเขาตื่นเต้นแต่ของผมเองเนี่ยผมรู้สึกมันเฉยๆเพราะเราไปลองแบบรุ่นที่มันแรงๆเร็วๆมาก่อนหน้านี้แล้วใช่ไหมครับเราจะรู้สึกว่ามันซอฟต์มากขึ้นขับแล้วสะดวกสบายไม่อึดอัดแล้วก็การดีไซน์ที่โดดเด่นโดยเฉพาะไฟหน้าเนี่ยผมชอบมากเลยเพราะว่ามันมีลักษณะแอบจะคล้ายกับ Model S ของผมเหมือนกันนะครับมีความโฉบเฉี่ยวทั้งไฟหน้าไฟท้ายนะฮะจอด้านหลังก็ถือว่าดีนะครับเพราะว่าจอด้านหลังเนี่ยคุณสามารถที่จะควบคุมแอร์ที่ทางแอร์ตำแหน่งที่นั่งหรือการปรับฮีเตอร์แล้วก็พวกมัลติมีเดียไม่ว่าจะเป็นเพลงหรือวิดีโอก็ตามสามารถควบคุมได้เลยนะฮะข้อดีอีกอย่างนะครับนั่นก็คือพื้นที่เก็บสัมภาระนะฮะฟรังก์เนี่ยจะมีปริมาตรมากขึ้นนะ
เท่าที่คำนวณคร่าวๆเนี่ยจะอยู่ประมาณ58 ลิตรนะฮะถ้าเทียบกับรุ่นก่อนจะอยู่ประมาณ54 ลิตรนะครับส่วนพื้นที่กระโปรงท้ายเนี่ยผมลองย้ายถุงกอล์ฟจาก Model S ผมซึ่งใส่ไว้3ถุงเนี่ยย้ายไปไว้ใน Model 3 Highland เนี่ยก็ใส่ได้ทั้ง3ถุงเลยเพราะว่าปริมาตรเนี่ยความกว้างตรงช่วงหลังซุ้มล้อเนี่ยเขาเพิ่มมากขึ้นนะครับฉะนั้นตรงนี้ผมก็รู้สึกว่าเขาจัดมาได้ดีกว่ารุ่นก่อนนะรุ่นก่อนต้องใส่ทะแยงเอานะครับมาตรงส่วนที่ผมไม่ชอบบ้างนะฮะอย่างแรกคือปุ่มไฟเลี้ยวที่ตอนนี้ย้ายมาอยู่บนพวงมาลัยแล้วนะเวลาเราย้ายปุ่มมาที่พวงมาลัยแล้วเนี่ยเนื่องด้วยพวงมาลัยเนี่ยมันมีการเคลื่อนไหวตลอดเวลาใช่ไหมครับเวลาเราขับขี่ฉะนั้นในกรณีที่คุณขับทางตรงรู้อยู่แล้วว่าต้องเลี้ยวซ้ายคุณก็กดได้เพราะว่าตำแหน่งมันอยู่ในตำแหน่งที่ขนานอยู่นะคุณรู้ว่ามันอยู่ตำแหน่งไหนอยู่แต่ในบางกรณีอย่างเช่นคุณจอดรอกลับรถถ้าเกิดผมกำลังจะกลับรถนะในจีนกลับรถหักไปทางซ้ายนะผมก็หักรอนะหักรออยู่ตรงนี้ตอนนี้เนี่ยไฟเลี้ยวของผมจะอยู่ตำแหน่งนี้มันไม่ได้อยู่ตำแหน่งเดิมที่ผมเคยกดใช่ไหมมันจะอยู่ตรงนี้ละพออยู่ตรงนี้เนี่ยถ้าสมมติมีกรณีฉุกเฉินที่ผมจะต้องต้องเบี่ยงไปทางขวาแล้วเข้าซ้ายใหม่เนี่ยผมก็ต้องกดเลี้ยวขวาตรงนี้นะครับหักไปทางขวาเสร็จปุ๊บพอพ้นปุ๊บจะเลี้ยวซ้ายก็ต้องมาหาตำแหน่งอีกเลี้ยวซ้ายตรงนี้แล้วค่อยเลี้ยวซ้ายแต่ถ้าเกิดผมมีกั้นไฟเลี้ยวเนี่ยสมมติผมหักรออย่างนี้จะไปทางซ้ายผมก็ตบขวาตบซ้ายจบเลยเพราะมันอยู่ในตำแหน่งที่มันฟิกนะถ้าเกิดอยู่ในตำแหน่งที่ฟิกเนี่ยคุณรู้อยู่แล้วว่าคุณต้องเอื้อมไปตรงไหนนะครับบางครั้งนะบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับความปลอดภัยเนี่ยคิดว่าอยู่มันไว้อย่างเดิมดีกว่านะเพราะว่ามนุษย์เราอย่างรุ่นเราเนี่ยเราก็เคยชินกับการขับแบบมีก้านไฟยาวๆนะครับผู้หลักผู้ใหญ่หรือคนที่มีอายุหน่อยเนี่ยถ้าเกิดมาลองขับรุ่นใหม่เนี่ยอาจจะชินแบบโอเคแหละแต่ในบางกรณีผมมั่นใจเลยว่าเขาจะต้องฉุกคิดว่าทำไมมันไม่อยู่ที่เดิมผมก็เป็นหนึ่งในผู้ใช้ Tesla นะฮะแต่ผมไม่ได้อวย Tesla ถ้าเกิดเขาทำอะไรที่ผมคิดว่าผมไม่โอเคด้วยนะอย่างกรณีไฟเลี้ยวเนี่ยผมว่าไม่โอเคอ่ะคือมันจะลดต้นทุนลดอะไรก็ตามมันควรจะอยู่ในตำแหน่งที่ access ได้ง่ายสุดในกรณีฉุกเฉินคุณใช้งานได้ง่ายที่สุดนะอย่างน้อยแตรก็ยังมาอยู่ตรงกลางอันนี้ผมว่ายังโอเคนะถ้าแตรไปอยู่ตรงปุ่มบนพวงมาลัยอีกผมก็ไม่อินอีกเพราะว่าแตรไปอยู่ตรงปุ่มบนพวงมาลัยเนี่ยคุณก็ต้องรู้อีกว่าตำแหน่งของมันอยู่ตรงไหนถึงจะกดนะแต่เวลาฉุกเฉินคืออะไรคุณกดแตรเวลาฉุกเฉินคุณใช้เวลามากน้อยแค่ไหนในการมองหาปุ่มแล้วกดวิ่งเส้นตรงโอเคมันอยู่ใกล้ตำแหน่งของคุณแต่เวลาคุณหักเลี้ยวหรือหักหลบเนี่ยแล้วคุณต้องบีบแตรอย่างเงี้ยถ้าแตรมันอยู่ตรงกลางคุณรู้แล้วไงว่ามันอยู่ตรงกลางแต่เวลาทิศทางพวงมาลัยมันหักเปลี่ยนไปแล้วเนี่ยคุณก็ต้องมารู้อีกว่าปุ่มแตรมันอยู่ตรงนี้นะครับผมคิดว่ายังไม่ต้องไปบังคับ user ให้ปรับตัวมากขนาดนี้นะส่วนตัวผมเองผมคิดว่าคุณจะปรับแบบนี้ก็ได้แต่คุณมีออปชันให้เลือกว่าคุณยังอยากจะเอาก้านไฟเลี้ยวเหมือนเดิมได้ไหมนะครับเพราะว่าพวกนี้ผมคิดว่ามันมีส่วนกับความปลอดภัยผมอาจจะหัวโบราณนะแต่ว่าติ่ง Tesla ทั้งหลายก็จะดราม่าก็ดราม่านะฮะอันนี้ผมไม่ชอบจริงๆผมก็บอกตามตรงนะครับอย่างที่2นะครับที่ไม่ชอบก็คือจอด้านหลังเนี่ยถือว่าดีนะครับแต่ว่าผมคิดว่ามันอาจจะไม่ดีเวลาคุณมองพวกมัลติมีเดียเป็นเวลานานๆนะเหมือนกับแบบดูวิดีโอดูอะไรพวกเนี้ยเพราะว่าตำแหน่งของมันค่อนข้างจะต่ำนะครับพอตำแหน่งของมันต่ำเนี่ยเวลาคุณนั่งเบาะหลังเนี่ยเวลาคุณมองคุณต้องเคลื่อนแนวสายตาคุณลงมานะซึ่งอย่างแรกเลยคือเมื่อยละพอเมื่อยเนี่ยคุณก็จะเริ่มพะโงกหัวพอพะโงกหัวเนี่ยมันจะเหมือนกับคุณเล่นโทรศัพท์มือถือที่คอของคุณจะเริ่มรับน้ำหนักมากขึ้นแล้วผมมั่นใจเลยว่าดูสักพักเนี่ยจะเริ่มเมื่อยละจะเริ่มล้าละนะครับซึ่งจอด้านหลังดีในการควบคุมแต่ไม่ได้ดีในแง่ของการชมวิดีโอต่างๆนะครับอย่างที่3คือการปรับเกียร์บนหน้าจอทำไมปรับเกียร์บนหน้าจอผมไม่ชอบผมรู้สึกว่าถ้าเกิดต้องถอยเดินหน้าทีๆการจอดรถขนาดเนี่ยการที่มีก้านเกียร์ตรงนี้ง่ายสุดเพราะมันอยู่ในตำแหน่งที่ผมจับได้เนี่ยผมยังจับพวงมาลัยได้อยู่เลยแล้วก็ถอยเดินหน้าถอยโดยที่มือผมยังไม่ต้องเอาออกจากพวงมาลัยเลยนะครับตรงนี้ผมคิดว่ามันเป็นอะไรที่ผมชินแล้วไม่รู้เขาจะลดต้นทุนไปทำไมนะแต่ว่าบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับการขับขี่อยู่ในตำแหน่งที่มันฟิกซ์ในกรณีฉุกเฉินนะคุณต้องการมันแน่นอนคือหลายอย่าง Tesla ทำมาดีผมก็ชมว่าดีนะอันไหน Tesla ทำมาแล้วแปลกๆผมก็จะบอกตามตรงนะตรงนี้ผมไม่อินเลยนะเวลาจอมัน access ไม่ได้คุณก็สามารถเหยียบเบรกแล้วก็ควบคุมจากด้านบนได้นะซึ่งไม่ว่าจะเป็นทั้ง2ตำแหน่งเนี้ยผมคิดว่ามันไกลกับการควบคุมนิดหนึ่งแต่เดิมเนี่ยมันอยู่ตรงนี้ไงเวลาผมควบคุมผมสามารถที่จะฟลิกแล้วมือผมยังอยู่บนพวงมาลัยอีกนะอย่างสมมติเราไม่ได้ซื้อ EAP นะ EAP เนี่ยจอดรถอัตโนมัติได้นะจอดขนานได้
ในบางกรณีที่ช่องจอดขนานเนี่ยค่อนข้างจะจำกัดนิดนึงจอดได้แหละแต่มันต้องถอยเข้าถอยออกหลายครั้งเนี่ยคุณก็ต้องแบบจอดดันเคลื่อนดันถอยดันเคลื่อนดันถอยเงี้ย3-4 ครั้งเนี่ยกว่าจะจอดขนานเสร็จนะฮะแต่ถ้ามี EAP เขาก็จอดเองให้อยู่แล้วและเมื่อพูดถึง EAP นะผมต้องบอกเลยว่ารุ่นใหม่เนี่ยนะครับมาพร้อมกับฮาร์ดแวร์ 4.0 ซึ่งจะไม่ใช้ Ultrasonic Sensor ไม่มีเรดาร์แล้วจะเป็น Tesla Vision 100% นะครับซึ่ง Tesla Vision เนี่ยตอนนี้ก็ยังทำงานค่อนข้างดีขึ้นเรื่อยๆแหละผมคิดว่านะฮะขนาดคุณซื้อ EAP ณ ปัจจุบันเนี่ยมันยังไม่สามารถที่จะทำพวกแบบการจอดรถอัตโนมัติให้คุณได้เลยนะครับเพราะว่าเขาต้อง calibrate แล้วก็จูนซอฟต์แวร์ให้มันเสถียรมากขึ้นนะครับซึ่งนั่นก็เป็นอีกสาเหตุหนึ่งที่ผมคิดว่าอย่างน้อยเนี่ยควรจะมี redundancy system หรือว่าระบบสำรองเช่น ultrasonic sensor ไว้รอบคันเหมือนกันนะคือผมคิดว่าการใช้กล้องอย่างเดียวอ่ะมันก็โอเคแต่ว่ามันอาจจะมีเปอร์เซ็นต์ความเสี่ยงเหมือนกันที่ช่วงมืดบ้างหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยกล้องมันไม่สามารถกะระยะได้อะนะครับต้องมาดูกันว่าในอนาคตเขาจะทำให้ซอฟต์แวร์เทพได้แค่ไหนนะแต่ส่วนตัวผมยังรู้สึกอุ่นใจเวลามี ultrasonic sensor อยู่นะครับอันนั้นเป็นการวัดจริงๆจากคลื่นเสียงนะครับสำหรับสายซิ่งถ้าเกิดเทียบกับ Tesla รุ่นก่อนนะรุ่นใหม่เนี่ยจะกำหนดความเร็วที่201กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะยกเว้นรุ่น performance ซึ่งอาจจะเพิ่มความเร็วมากขึ้นนะแต่ว่าตอนนี้ยังไม่ได้เปิดตัวนะครับเมื่อเทียบกันกับรุ่นปีก่อนเนี่ยรุ่นขับหลังเนี่ย225กิโลเมตรต่อชั่วโมงรุ่น long range ปีก่อนเนี่ยจะวิ่งได้233กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับซึ่งทั้ง2รุ่นเนี่ยก็จะไวกว่า Highland ทั้ง2รุ่นนะสำหรับสายซิ่งอาจจะต้องเอาไปพิจารณาเหมือนกันนะครับครับยังไงก็หวังว่าทุกคนจะเอาข้อมูลนี้ไปพิจารณานะครับว่าควรจะจัดรุ่นไหนหรือว่าใครที่กำลังเล็งหารถที่ยังอยู่ในสต็อกเนี่ยก็สามารถไปลองดูได้ในตามตลาดนะฮะตอนนี้ในเว็บไซต์ของ Tesla เนี่ยก็ยังมี Inventory Car นะฮะซึ่งก็เป็นโมเดล3รุ่นเก่าอยู่นะฮะซึ่งข้อดีของโมเดล3รุ่นเก่าคืออะไรมันยังมีก้านไฟเลี้ยวนะถ้าเกิดคุณอยากได้รุ่นใหม่ที่ไม่มีก้านไฟเลี้ยวต้องปรับทุกอย่างบนจอก็จอง Highland นะครับราคาที่เปิดตัวเนี่ยในไทยเนี่ยถือว่าถูกลงเยอะเมื่อเทียบกันกับโมเดล3ตอนเปิดตัวใหม่ๆนะฮะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคุณก็ต้องคิดเผื่อไว้ด้วยนะครับว่าราคาของ Tesla เองเนี่ยจะยังไม่ได้รวมโฮมชาร์จและอื่นๆนะฮะตรงนั้นคุณต้องไปซื้อเพิ่มเวลาคุณไปที่ศูนย์ Tesla เนี่ยคุณก็ลองเช็คดูนะครับว่าจะมีโปรโมชั่นอะไรพิเศษหรือเปล่านะครับเพราะเหมือนได้ยินมาว่าติดตั้งโฮมชาร์จเขาแถม Emergency Charge ด้วยถึงสิ้นเดือนนี้นะครับยังไงก็ไปลองดูกันแล้วกันนะแล้วถ้าเกิดจะไปเทียบเคียงกันกับ EV รุ่นอื่นก็ลองไปตามชมรีวิวที่ผมเคยรีวิวรุ่นก่อนๆของแบรนด์อื่นก็ได้นะครับส่วนตัวแล้วเนี่ยผมก็ยังอยู่กับ Model S ต่อไปนะครับยังไม่ได้คิดจะจากลุงชีต้าไปไหนเพราะว่าก็ยังชาร์จฟรีนะครับแล้วก็ผมคุ้นเคยกับการขับขี่แบบมีก้านไฟเลี้ยวก็มีก้านเกียร์นะหัวโบราณครับหัวโบราณนะครับก็ประมาณนี้นะครับหวังว่าแฟนๆ Tesla จะชอบคลิปนี้นะฮะหรือไม่ชอบนี่ผมก็ไม่แน่ใจนะครับเพราะว่าผมก็บ่นไปเยอะนะฮะชอบหรือไม่ชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ไปเพื่อนๆที่สนใจด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับซับกระดิ่งไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่จะออกมานะครับสุดท้ายนี้ครับผมอยากจะย้ำว่าผมทำการทดสอบด้วยตัวเองนะครับฉะนั้นมุมมองที่ผมเสนอไปเนี่ยก็เป็นมุมมองความคิดของตัวผมเองนะครับถ้าเกิดใครสนใจนะครับก็ควรไปทดลองขับด้วยตัวเองนะครับหารุ่นที่ตอบโจทย์และถูกใจคุณมากที่สุดนะไม่มีรถที่ดีที่สุดมีแต่รถที่เหมาะกับคุณเหมาะกับโจทย์การใช้งานของคุณมากที่สุดนะครับขอบคุณมากเลยครับที่รับชมและพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ